ซาวาแนงพลูซาทรูซัวฟองชวนไวน์ชื่อประหลาดจากเขตไวน์ที่แปลกไม่เหมือนใครเดี๋ยวคลิปนี้รู้กันครับสวัสดีครับผมโน้ตจากโชยเซล่าแอนด์ไวน์บาร์สนามเด็กเล่นของคนรักไวน์เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับจูราเขตปลูกไวน์ที่เล็กที่สุดในฝรั่งเศสและก็เป็นเขตปลูกไวน์ที่ฮิตที่สุดในหมู่ซอมลิเยและก็นักดื่มไวน์มากประสบการณ์หลายๆท่านเหตุผลที่ไวน์จากจูราฮิตที่สุดก็เพราะว่ารสชาติและสไตล์ที่ไม่เหมือนใครรสชาติที่คนที่เคยดื่มครั้งแรกถึงกับต้องร้องเฮ้ยจูราเป็นเขตปลูกไวน์ที่เล็กที่สุดในประเทศฝรั่งเศสมีขนาดพื้นที่เพียง 2,080 เฮกแตร์เป็นเขตปลูกไวน์ที่ตั้งอยู่ตีนเทือกเขาแอลป์ระหว่างแคว้นเบอร์กันดีที่มีชื่อเสียงทางตะวันออกกับประเทศสวิตเซอร์แลนด์ทางตะวันตกไร่ไวน์ส่วนใหญ่นะครับจะอยู่บนสโลปนะครับที่ได้รับแสงแดดได้เต็มที่แล้วก็เป็นบริเวณที่มีดินที่อุดมไปด้วยหินและแร่ธาตุโดยเฉพาะพวกไลม์สโตนไวน์จากจูรานะครับจะมีทำเป็นทั้งไวน์ขาวไวน์แดงนะครับแล้วก็มีสปาร์คลิงไวน์โรเซ่และที่สำคัญก็คือมีไวน์สไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครอย่างไวน์เหลืองนะครับหรือว่าภาษาฝรั่งเศสคือฟองชวนแล้วก็ไวน์ฟางอย่างวองเดไปสไตล์ทำไวน์ของเขตจูราเนี่ยจะเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยก็คือการทำไวน์เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะออกซิเดทีฟนะครับซึ่งทำให้ไวน์ที่ได้เนี่ยจะมีรสชาติและก็กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์และก็อร่อยไม่เหมือนใครนอกจากสไตล์ไวน์นะครับที่ไม่เหมือนชาวบ้านแล้วขวดไวน์ของจูราเนี่ยก็ไม่เหมือนใครอีกด้วยสังเกตก็คือขวดจะป้านขึ้นนะครับแล้วก็จะมีตัวหนังสือจูราอยู่ตรงโชเดอร์ของขวดไวน์เรียกว่าเห็นในเชลฟ์ไวน์ปุ๊บก็คือรู้เลยว่าเป็นไวน์จากแคว้นนี้ในแคว้นจูรานะครับจะมีปลูกองุ่นพันธุ์ชาโดเน่กับพิโนนัวซึ่งเป็นองุ่นเหมือนกับเพื่อนบ้านอย่างเบอร์กันดีนะครับแต่นอกจาก2พันธุ์นี้ก็คือจูราเนี่ยจะมีองุ่นพันธุ์พื้นเมืองที่ไม่เหมือนกับชาวบ้านอยู่3พันธุ์ด้วยกันก็คือพันธุ์องุ่นขาวที่มีชื่อว่าซาวาแนงนะครับแล้วก็จะมี2พันธุ์องุ่นแดงที่มีชื่อว่าพลูซาและก็ทรูซัวองุ่นพันธุ์ที่ปลูกเยอะที่สุดในจูรานะครับก็คือชาโดเน่คิดเป็นถึง 43% ของพื้นที่ทั้งหมดหรือเกือบครึ่งเลยทีเดียวไวน์ชาโดเน่จากจูราเนี่ยอร่อยมากๆนะครับเป็นไวน์ที่มีความครีมมี่เป็นซิกเนเจอร์ของชาโดเน่นะครับแล้วก็มีแอซิดิตี้ที่สดชื่นแต่ไวน์เนี่ยจะเบาแล้วก็เอลิแกนต์กว่าไวน์ชาโดเน่จากเพื่อนบ้านอย่างเบอร์กันดีด้วยความที่อากาศของจูราเนี่ยจะหนาวเย็นกว่าต่อมาก็คือองุ่นขาวที่มีชื่อว่าซาวาแนงซึ่งปลูกมากเป็นอันดับ2ในเขตจูราซาวาแนงนะครับเป็นหนึ่งในพันธุ์องุ่นที่เรียกว่าเก่าแก่ที่สุดในโลกโดยซาวาแนงเนี่ยเป็นพ่อแม่ของพันธุ์องุ่นที่ปลูกกันอย่างแพร่หลายอย่างโซยองบลองและก็เชนินบลองอีกชื่อหนึ่งของซาวาแนงนะครับก็คือชื่อว่าทรมิเนอร์ซึ่งเดากันได้เลยใช่ไหมครับว่ามันเป็นพี่น้องขององุ่นที่มีกลิ่นหอมดอกกุหลาบอย่างเกวอสเทรมิเนอร์ถ้าคอวายคนไหนนะครับอยากจะรู้จักเกี่ยวกับพันธุ์องุ่นเกวอสเทรมิเนอร์ให้มากขึ้นนะครับก็สามารถที่จะไปชมคลิปนี้ของเรากันได้เลยแล้วด้วยสไตล์การทำไวน์ของจูรานะครับที่ไม่เหมือนใครทำให้ไวน์ซาวาแนงนะครับจากแคว้นนี้เนี่ยมีกลิ่นและก็รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเป็นอะไรที่ถ้าชอบนะครับก็คือโดนแล้วก็เป็นสาวกไปเลยนะครับแต่ถ้าไม่ชอบเนี่ยผมก็ขอแนะนำว่าไปลองหาไวน์ดื่มจากเขตอื่นดีกว่าเป็นกลิ่นพวกหญ้าฟางๆนะครับกลิ่นเครื่องเทศนะครับกลิ่นพวกถั่วนะครับหรือว่ากลิ่นแอปเปิลเน่าช้ำๆนะครับซึ่งเป็นกลิ่นที่เท่าที่ฟังมาก็คือไม่ใช่ทุกคนจะชอบแต่ว่าสำหรับผมนะครับเสน่ห์นะครับของจูราก็คือมันเป็นไวน์ที่เรียกว่าซับซ้อนมากๆคือรสชาติเนี่ยหลายเลเยอร์สุดๆไปเลยไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็มันจะปนไปด้วยผลไม้สุกฉ่ำๆนะครับแล้วก็มิเนอรัลที่สวยงามมากๆที่สำคัญก็คือไวน์จากซาวาแนงจากจูรานะครับที่ทำสไตล์ออกซิเดทีฟเนี่ยมันเป็นไวน์ขาวที่จบได้นานมากๆแล้วก็บางทียาวเป็นนาทีเลยทีเดียวสำหรับใครนะครับที่อยากลองไวน์จากแคว้นเนี่ยซาวาแนงนะครับเป็นพันธุ์แรกเลยที่คุณต้องลองความพิเศษนะครับขององุ่นซาวาแนงอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นองุ่นที่เขาเอามาใช้ทำเยลโลไวน์หรือวองจวนนะครับซึ่งเป็นสไตล์การทำไวน์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของแคว้นจูราเลย
โดยที่ไวน์เมเกอร์นะครับเขาจะเอาองุ่นซาวแนงเนี่ยมาหมักจน dry เลยแล้วก็เอาไวน์ที่เสร็จแล้วเนี่ยมาหมักในถังโอ๊กเป็นเวลานานนะครับอย่างน้อย60 เดือนหรือ5 ปีเลยทีเดียวความแตกต่างก็คือนะครับเวลาที่ไวน์เมเกอร์เขาเติมน้ำไวน์ลงไปในถังนะครับเขาจะเหลือพื้นที่ด้านบนที่มีอากาศอยู่มากกว่าการเอจไวน์แบบปกติทั่วไปนะครับที่สำคัญก็คือเขาจะไม่มีการเติมซัลเฟอร์ลงไปเพื่อป้องกันการออกซิเดชันแล้วก็ภายใต้อุณหภูมินะครับแล้วก็ความชื้นที่เหมาะสมนะครับยีสต์เนี่ยมันจะเริ่มเติบโตบนพื้นผิวของน้ำไวน์นะครับจนเกิดเป็นเลเยอร์ขึ้นมาคล้ายๆกับการทำเชอร์รี่โดยที่เลเยอร์ของยีสต์ครับที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นตัวป้องกันนะครับไม่ให้ออกซิเจนเนี่ยเข้าไปออกซิไดซ์น้ำไวน์ในถังไวน์จนมันเสียได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นสาเหตุนะครับของกลิ่นและก็รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์มากๆวองชวนนะครับอย่างที่ชื่อบอกก็คือมันจะเป็นไวน์ที่มีสีเหลืองเข้มมากๆแล้วก็เป็นไวน์ที่ rich นะครับแล้วก็ full body แล้วก็แบบว่าเข้มข้นสุดๆไปเลยโดยที่วองชวนนะครับจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยด้วยสไตล์ที่เป็น oxidative แบบสุดโต่งโดยที่จะเป็นกลิ่นนะครับของแอปเปิลเขียวช้ำๆงอมๆนะครับแล้วก็กลิ่นหญ้าๆฟางๆกลิ่นของพวกดอกไม้แห้งนะครับแล้วก็กลิ่นพวกเขาเรียกว่าถั่วๆนะครับอย่างพวกอัลมอนด์หรือวอลนัทแบบคั่วๆมาเลยนะครับที่สำคัญก็คือจะมีกลิ่นแบบยีสตี้อย่างพวกโดของขนมปังนะครับที่กำลังหมักอยู่นะครับก็คือเรียกว่าเอกลักษณ์สุดๆแล้วก็ตรงนี้มันทำให้ไวน์เนี่ยในปากก็คือซับซ้อนมากๆแล้วก็จบเนี่ยยาวมากๆเลยโดยไวน์วองชวนนะครับเขาจะบรรจุในขวดที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาอีกแล้วก็คือจะเป็นขวดที่มีปริมาตรเพียง620มิลลิลิตรต่างกับขนาดมาตรฐานก็คือ750มิลลิลิตรซึ่งตรงเนี้ยไวน์เมเกอร์โลคอลเขาบอกว่ามันเป็นปริมาณนะครับไวน์ที่ระเหยไประหว่างที่ไวน์มันเอจจิ้งอยู่ในถังด้วยวิธีการที่เป็นเอกลักษณ์นั่นเองนอกจากวองชวนแล้วนะครับมันก็ยังมีไวน์ที่เป็นสไตล์แบบ tradition นะครับซึ่งวิธีการทำก็คือเหมือนวองชวนเลยเพียงแต่ว่าระยะเวลาในการเอจจิ้งจะสั้นกว่าก็คือเพียง 2-3 ปีเท่านั้นเองอีกอันนึงนะครับที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยก็คือเป็นไวน์ที่เรียกว่าฟองเดไปนะครับหรือว่าไวน์ฟางนั่นเองตรงเนี้ยไวน์เมเกอร์จะเก็บผลองุ่นนะครับมาตากแห้งและถึงจะเอาองุ่นที่แห้งแล้วนะครับไปหมักเป็นไวน์นะครับตรงนี้ก็คือถ้าใครมีโอกาสก็ลองไปหามาดื่มดูได้ต่อกันที่พันธุ์องุ่นแดงครับพันธุ์ที่ปลูกมากที่สุดในจูล่าก็คือเป็นพันธุ์ที่เรียกว่าพูซาหรือพลูซาซึ่งเป็นองุ่นเปลือกบางนะครับที่ทำไวน์ออกมาได้หอมเบาสดชื่นและก็อร่อยมากๆไวน์ให้กลิ่นหอมนะครับของผลไม้แดงฟุ้งๆนะครับแอซิดค่อนข้างสูงสดชื่นมากๆแล้วก็บอดี้ปานกลางนะครับแล้วก็แทนนินเบานุ่มนวลนะครับแล้วก็แอลกอฮอล์เนี่ยค่อนข้างต่ำเลยเรียกว่าน่าจะถูกใจคอไวน์ที่ชอบไวน์เบาสดชื่นดื่มง่ายๆอย่างคอพิโนนัวหรือว่ากาเมมากๆเลยองุ่นแดงพันธุ์ที่2นะครับก็คือพันธุ์ที่ชื่อว่าทรูซัวนะครับตรงนี้คือองุ่นพันธุ์เดียวกับองุ่นบัสตาโดของโปรตุเกสนะครับเป็นองุ่นที่เมื่อทำออกมาเป็นไวน์เนี่ยจะมีกลิ่นและรสชาติคล้ายกับพลูซามากๆนะครับเพียงแต่ว่าด้วยความที่ทรูซัวเนี่ยจะมีเปลือกที่หนากว่าแล้วไวน์เมเกอร์เนี่ยเขามักจะนิยมปลูกในเขตที่อบอุ่นกว่าทำให้ไวน์ที่ได้นะครับจะมีแทนนินที่เยอะกว่าแล้วก็บอดี้ที่มากกว่าที่สำคัญก็คือรสชาติจะซับซ้อนกว่าแล้วก็ฟินิชเนี่ยจะยาวนานแล้วก็อินเทนส์กว่าไวน์จากพลูซาเป็นองุ่นแดงหรือว่าไวน์แดงนะครับที่ผมแนะนำมากๆสำหรับคนที่อยากจะลองอะไรใหม่ๆนะครับแล้วก็เป็นเอกลักษณ์หนึ่งของแคว้นจูราเลยทีเดียวพันธุ์ที่5นะครับก็คือองุ่นพิโนนัวนะครับซึ่งในจูราเนี่ยเขามักจะนิยมนำไปเบลนด์กับพลูซาแล้วก็ทรูซัวนะครับแต่ในระยะหลังๆเนี่ยเราจะเริ่มเห็นไวน์เมเกอร์ของจูรานะครับเขาทำพิโนนัวออกมาเป็น 100% กันมากขึ้นนะครับแต่ด้วยความที่จูราเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปมีอากาศที่หนาวเย็นกว่าเบอร์กันดี้ทำให้พิโนนัวของเขตนี้ก็คือจะเป็นพิโนนัวที่มีเอกลักษณ์มากๆเพราะมันจะพริ้วกว่านะครับแล้วก็จะมีกลิ่นหอมที่ฟุ้งกว่าบอดี้ที่เบากว่าแล้วก็เป็นไวน์พิโนนัวที่เรียกว่าสดชื่นแล้วก็มีเสน่ห์มากๆนอกจากไวน์ขาวไวน์แดงแล้วก็ไวน์เหลืองอย่างวองจวนแล้วนะครับในแคว้นจูราเนี่ยเขายังจะทำไวน์ฟองอีกด้วยโดยที่
องุ่นที่มาใช้ทำไวน์ฟองของแคว้นจูราเนี่ยจะคล้ายๆกับแชมเปญเลยก็คือจะเป็นชาโรเน่นะครับหรือไม่ก็จะเป็นพิโนนัวนะครับแล้วก็เป็นเครมมองหรือสปาร์คลิงไวน์ที่เรียกว่าราคาดีมากๆแล้วก็มีความยูนิคสุดๆไปเลยทีเดียวไวน์จากแคว้นจูรานะครับเมื่อก่อนนะครับมันจะเป็นไวน์ที่เรียกว่าคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคาสุดๆเลยแต่ในปัจจุบันนะครับด้วยความที่ไวน์จากแคว้นเนี่ยมันเป็นที่นิยมของซอมเมลีเยก็ดีนะครับหรือว่าคนในวงการไวน์ก็ดีที่แบบมักจะมองหาไวน์ใหม่ๆจากเคนใหม่ๆที่คนไม่รู้จักนะครับหรือหาพวก New Discovery มาเสนอตลาดนะครับเขานิยมไวน์จากแคว้นจูรามากๆนะครับแล้วก็ด้วยความที่โปรดักชันนะครับมันน้อยสุดๆเลยด้วยความที่เขตมันเล็กที่สุดในฝรั่งเศสแล้วอะทำให้ราคาของจูราในปัจจุบันนะครับมันเริ่มขยับสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำเลยนะครับใครที่อยากลองนะครับให้รีบลองนะครับก่อนที่ไวน์เนี่ยราคามันจะแตะเพดานไปนะครับโดยที่สำหรับคนที่อยากจะลองนะครับผมแนะนำเลยก็คือไวน์ขาวนะครับที่ทำจากองุ่นสวาแนงนะครับไม่ว่าจะเป็นสไตล์เรียกว่า conventional หน่อยนะครับหรือว่าเป็นสไตล์ที่เป็น oxidative นะครับก็คือ2สไตล์นี้แตกต่างกันชัดเจนแล้วก็คือเป็นไวน์ที่เรียกว่า rich complex แล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆของแคว้นจูราอย่างที่2นะครับที่ต้องแนะนำเลยก็คือเป็นไวน์ขาวนะครับที่ทำจากชาโดเน่ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยไวน์เมกเกอร์เขามักจะหมักในถังโอ๊กนะครับคล้ายๆกับเบอร์กันดี้เลยและถ้าเทียบกันตัวต่อตัวเนี่ยก็คือเป็นไวน์ที่มีรสชาตินะครับแล้วก็คุณภาพนะครับไม่ได้แพ้ไวน์ขาวชาโดเน่จากแคว้นเบอร์กันดี้ระดับท็อปเลยทีเดียวเพียงแต่ว่าราคาตอนนี้ก็ยังดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นรีบไปหามาดื่มมันได้เลยอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ห้ามพลาดเลยก็คือเป็นไวน์แดงนะครับเบาๆสดชื่นหอมๆฟุ้งๆนะครับที่ทำจากองุ่นอย่างพลูซานะครับหรือโทรซัวก็ดีนะครับหรือว่าพิโนนัวก็ดีจากแคว้นจูรานะครับซึ่งเป็นไวน์ที่แบบดื่มเพลินมากๆแล้วก็จะมีอาหารก็ได้นะครับหรือว่าจะดื่มเปล่าๆก็ได้นะเป็นไวน์ที่แบบคือดื่มนะครับจนหมดขวดโดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักเลยและนี่นะครับก็คือเรื่องราวของจูราแคว้นปลูกไวน์เล็กๆนะครับในประเทศฝรั่งเศสที่ไม่เหมือนใครที่ทำไวน์ออกมานะครับไม่ใช่สำหรับคอไวน์ทุกคนนะครับแต่ว่าเป็นไวน์ที่นิชมากๆแล้วก็เป็นเอกลักษณ์สุดๆไปเลยแต่ก็อย่างที่ผมพยายามบอกทุกคนนะครับโลกของไวน์เนี่ยมันเป็นโลกของการค้นหายังมีกลิ่นนะครับและก็รสชาติองุ่นพันธุ์แปลกๆนะครับที่เรายังไม่เคยลองอยู่อีกเยอะแยะมากมายนะครับถ้าใครนะครับที่มีโอกาสนะครับผมแนะนำนะครับว่าให้รีบไปหามาลองซะนะครับก่อนที่ไวน์นะครับจะหายากกว่านี้แล้วก็ราคาเนี่ยจะพุ่งไปไกลกว่านี้นะครับแล้วยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ